อาจจะบิดไม่เต็มเท่าตัวตานะครับการบิดโค้งสุดตรงหน้าทงยังไงอ่ะอีเนี่ยอีนู่นก็อีก1 คันครับอีก1 คันดันยาวๆครับฝั่งนี้แถวนี้เขาไถก่อนนะครับไถก่อนแล้วก็ค่อยดันมันเป็นโครงการครับไม่รู้ว่าเขามาอย่างไงนี่ทำฟรีครับทำกันเป็นหมื่นไร่นะครับฝุ่นนี่ตลกนะไงกุ๊บ
ศูนย์